ด่วนอุตุเตือนอากาศแปรปรวนนับถอยหลังอีก2 วันพายุฤดูร้อนกระทบไทยทุกภาคระวังพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเสี่ยงหลังคาปลิวอีกรอบพร้อมรับอากาศแปรปรวนสุดขั้วอากาศเย็นเยือกในช่วงฤดูร้อนอุณหภูมิลดฮวบ 5-8 องศาเซลเซียสในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอื่นๆอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียสโปรดติดตามรับมือ